แล้วก็เข้าใจว่าตัวละครของเราเขามีความต้องการอะไรของพี่ทำจากเหมือนยอดพีระมิดลงมาสูงสุดว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตแล้วก็ค่อยๆไล่ลงมาแล้วก็ค่อยเราก็จะเห็นสภาพแวดล้อมสิ่งที่มันสอดคล้องไปในพีระมิดนั้นอย่างเงี้ยครับของโบก็อ่านหมดแล้วก็ไปฟังเรื่องราวของคนยุคนั้นเขามีมุมมองไงวิธีการพูดเขาเป็นยังไงเนี่ยโอ้ฉากไหนง่ายดีวะมันยากทุกฉากเพราะว่าสมมติเป็นซีนที่แบบมีแค่5 dialog อ่ะ5 dialog อ่ะก็จะถ่ายหน้าถ่ายข้างถ่ายหลังถ่ายบนถ่าย เพื่อเอาไว้ตัดไงคือมันมีคือถ้ายากที่สุดตอบยากอ่ะมันต้องบอกว่ามันมีความยากแต่ละแบบออกไปจริงๆฉากเล่นกับพ่อของธันวาก็มีความชาเลนจ์ในแบบหนึ่งด้วยเวลาที่ไทป์อะไรเงี้ยคือบางทีโอเคตัวฉากมันดูไม่มีอะไรอ่ะแต่ว่าซีเควนซ์ในการทำงานมันอาจจะน้อยก็ได้หรือว่าบางฉากดูไม่มีอะไรแต่มันเพิ่งได้การพรีแพร์ที่ต้องทำในฉากมาเมื่อวานเลยก็มีซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาในการทำงานก็มีความชาเลนจ์ที่แตกต่างออกไปต้องถามคนดูดีกว่าว่าชอบฉากไหนพี่คิดว่าฉากไหนยากให้กำลังใจกันยังไงบ้างคะก็เอาวะจะจบแล้วต้องพูดอย่างนี้พูดแต่วันแรกจริงๆให้กำลังใจยังไงจริงๆเรามองหน้ากันหรือว่าเห็นคนในทีมก็นั่นคือก็กำลังใจแล้วเพราะว่าไม่ใช่แค่เราสองคนที่พยายามสุดความสามารถเท่าที่ทำได้แต่ว่าทีมงานทุกคนอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะทุกคนในกองก็อยากให้งานออกมาดีที่สุดมันก็เห็นคนอื่นแล้วก็เฮ้ยเขาก็ตั้งใจอ่ะเราก็รู้สึกเหมือนเป็นกำลังใจย้อนกลับมาหาเราแล้วแหละครับคำถามต่อไปครับอย่างพี่โปกับพี่ไมค์เนาะเล่นมาตั้งแต่คินพอสแมนสวงจนมาชายอะไรเงี้ยพี่เล่นคินพวกเราเล่นคินพอสด้วยเหรออ้าวเหรอเล่นเป็นตัวอะไรวะเป็นไงบ้างความสัมพันธ์เดี๋ยวไม่ได้ออกไปนะเดี๋ยวไม่ได้ออกไปนะอะไรนะบอกว่าเรา2 คนเป็นยังไงบ้างก็เล่นกันมาหลายเรื่องแล้วผ่านมาหลายเรื่องแล้วเป็นไงบ้างดีไม่ต้องพูดเยอะก็ไม่อย่างเช่นซีนทะเลอ่ะซีนซีนทะเลไม่ได้คุยกันเลยแค่ต่างคนต่างจำบทเขาบอกว่ามีแค่2 เทคเพราะตอนนั้นอ่ะพระอาทิตย์ตกแล้วเขาบอกว่าถ้าหลุดอันนี้ไปจะเป็นกลางคืนละแล้วถ้าถ่ายกลางคืนอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้อ่ะมันไม่เหมือนในจินตนาการเขามันไม่ได้งั้นแปลว่าทุกคนต่างทำหน้าที่ตัวเองแล้วก็มาเจอกันในฉากแล้วก็โซโล่เลยพูดพอพูดเสร็จปั๊บถอดเสื้อผ้านี่ได้ช็อตเดียวนะเพราะว่าได้เทคเดียวใช่เพราะว่าแสงจะหมดแล้วอีกอย่างคือตัวเปียกพอตัวเปียกแล้วถ้าต้องรีเซ็ตโดยเฉพาะธันวาผมยาวเรื่องใหญ่มากอันนี้ก็เซ็ตผมด้วยงั้นหมายความว่าช็อตเดียวเท่านั้นมันก็เลยเหมือนแบบคือด้วยความที่ทำงานกันมานานอ่ะเจอกันบ่อยเจอกันบ่อยกับพ่อแม่จริงแต่กินบอสก็เลยทำให้เหมือนแค่มองตามันรู้แล้วว่าต้องทำอะไรกันไหนมองดิถามต้องทำอะไรต่ออยากนอนแล้วตอบคำถามก่อนคำถามต่อไปดีกว่ารู้แต่บางอย่างไม่ต้องพูดก็ได้ต่อเวลาเล่นแสดงเนาะเคยอิมโพไวส์อะไรลงไปเองบ้างไหนในแบบในตัวละครของเราเรื่องนี้ใช่ไหมใช่ก็มีจริงๆมันอิมโพไวส์ต้องแยกดีว่าอิมโพไวส์ด้วยคำเปลี่ยนบทเพิ่มบทหรืออิมโพไวส์ด้วยการเล่นให้มันละเอียดขึ้นลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่วิธีการทำงานของพี่กับเรื่องนี้คือเขาบอกตั้งแต่วันแรกในการได้บทมาแล้วว่าเฮ้ยอยากให้สติ๊กกับบท100%มากที่สุดเท่าที่ทำได้พี่ก็เลยโอเคอิมโพไวส์ซะส่วนใหญ่ถ้าในเรื่องนี้จะเป็นอิมโพไวส์ในเรื่องแอคชั่นแล้วก็เรื่องรายละเอียดในการเล่นมากกว่าจะไม่ได้แบบไปเพิ่มบทหรือไปต่อยอดให้มันยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของไทมิ่งการเล่นมากมายครับผมก็คล้ายๆพี่มายครับคือจะยึดบทเป็นหลักส่วนอื่นก็จริงๆก็อิมพอไว้อยู่ตลอดนะครับแต่ว่าคืออยู่ในความต้องการของตัวละครนะสมมติอย่างซีนแคลร์เงี้ยคือเราบอกแคลร์ว่าเฮ้ยแคลร์อย่าไปเสร็จแต่แคลร์ก็จะไปแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบซีติแปลก็คือแบบได้โปรดเถอะอันนั้นคือมันก็ไม่ได้มีแต่เราก็เติมไปว่าขอร้องเถอะอะไรเงี้ยหรือแม้แต่กับแบบ
อย่างเราเข้าซีนต่างๆอะไรเงี้ยเหมือนโดยเฉพาะแบบเป็นพวก NC เงี้ยมันไม่ได้มีแบบอธิบายชัดเจนอยู่แล้วไงมันขึ้นอยู่กับ energy ของตัวละครที่เขาจะถ่ายทอดออกมากันว่าเราอยากถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครออกมาเป็นยังไงบ้างหรือแม้แต่การที่แบบเจอกันแล้วกอดกันเนี่ย ก็จริงๆพี่ก็จำไม่ได้ว่า improvise อะไรไปบ้างเพราะว่าบางทีการเล่นมันคือเหมือน go with the flow ตรงนั้นน่ะแต่พอมันไปแล้วมันจำไม่ได้จริงๆนะว่าอะไรยังไงที่เราแอดไปบ้างแต่ว่าในฐานะที่เราจะกำลังจะสร้างงานศิลปะตรงนั้นเราก็รู้สึกแล้วเราก็ enjoy เราเห็นบังเอิญตอนที่เราเซิร์ชก่อนเล่นมาจะไม่เห็นแก้วน้ำนี่สมมุตินะไม่เห็นแผ่นเสียงอันนี้ก็ได้แล้วพอเดินไปปุ๊บมันเห็นแล้วมันรู้สึกกับแผ่นนั้นเราก็ทำอะไรสักอย่างกับแผ่นนั้นลงไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเห็นใน EP 7 EP 8 มั้งเดี๋ยวพี่คือมันพูดยากแต่ว่ามันมีเรื่อยๆเลยครับเรื่องนี้จริงๆ improvise เยอะพอสมควรคือคำถามแรกก่อนพี่ว่าน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับโอเคมันจะมีเรื่องความซับซ้อนของเรื่องราวที่มันค่อนข้างมีความ intense หน่อยแต่ว่ามันคือเรื่องราวของความเป็นคนอะความเป็นมนุษย์อะมันไม่ได้แบบยากเกินที่แบบเฮ้ยตัวละครนี้ตัวละครนั้นมันไม่มีความ make sense ในการกระทำอย่างเงี้ยจริงๆมัน make sense ทุกอย่างเลยที่เขาทำส่วนเรื่องของอย่างที่สองถามว่าอะไรนะลืมแต่จะสื่อสารอะไรจริงๆเรื่องชายสื่อสารอะไรให้กับคนดูโอ้จริงๆเรื่องชายสื่อสารเยอะมากเลยนะคือมันมาในหลายมิติอะในฐานะตัวละครนี้ก็แบบนึงในฐานะธันวาเองก็จะเห็นว่าธันวาจะสื่อให้ให้คนดูได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าว่าคนเนี้ยเขาเป็นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะมีเหตุผลในการกระทำที่มันผิดไปจากที่คนทั่วไปอาจจะคิดได้ว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นอะไรเงี้ยรวมไปถึงเรื่องนี้จริงๆแล้วพี่ว่ามันจะท้อนให้เห็นถึงคำว่าความรักคือความรักอะครับหรือว่าที่เราใช้คำว่า original gay series ว่ามันคือ gay series เนี่ยบางคนคิดเราเกย์เนี่ยมันต้องอย่างนี้เท่านั้นธันวากับตินต้องตินต้องเป็นคนลุกก่อนอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วคือเราไม่รู้หรอกว่ายังไงเพราะถ้าสังเกตในเรื่องนี้ตัวตรินเองก็เคยมีแฟนผู้หญิงมาก่อนแล้ววันหนึ่งเขาก็เปิดใจกับเรื่องรสนิยมกับความรู้สึกกับผู้ชายท่านวาเองก็สูงนิยมเขาก็ไม่ได้เขาก็โอเพนไมล์กับผู้หญิงในฉากที่ตรงลิฟต์มันก็เห็นอยู่แล้วเขาคงไม่ได้ไปเล่นซ่อนหากันอยู่แล้วอ่ะไม่ได้ไฮแอนด์ซีแต่เขาคือกำลังเมคเอาท์กันอยู่ชัดเจนอยู่แล้วแต่พอมาในฉาก NC มันก็สะท้อนได้เห็นอยู่แล้วว่าเฮ้ยอิสระของการมีความรักซึ่งกันและกันมันไม่ได้ยึดติดว่ามันคืออะไรแล้วเราอย่าลืมว่าจริงๆแล้วมันคือการ make love นะมันคือ make love มันคือทำให้คนหนึ่งมีความสุขและตัวละครนั้นเองก็มีความสุขกับเรื่องความรักครับพี่โปล่ะจริงๆเพราะว่าซีรีส์เรื่องชายอ่ะมันเป็น international language ว่ามนุษย์มันไม่ได้มีดีไม่ดีมันไม่ได้มีถูกหรือผิดมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเองอะไรที่บอกว่าดีมันอาจจะไม่ดีก็ได้หรืออะไรที่บอกว่าไม่ดีมันอาจจะดีก็ได้นั้นถ้าดูทั้งหมด8 EP อ่ะก็จะเข้าใจทุกๆการกระทำของแต่ละตัวละครเพราะว่าเราสอดแทรกไว้ในนั้นหมดแล้วอะไรเงี้ยงั้นหมายความว่าถ้าจะดูที่1 EP แล้วตัดสินว่าตัวละครนี้เป็นไงมันอาจจะไม่ได้มันต้องดูทั้งหมดเพื่อความกลมกล่อมและความสนุกว่าเรื่องนี้มันกำลังเล่าถึงเรื่องอะไรมันกำลังเล่าถึงว่าในยุค 60 ที่มันไม่มีแม้แต่ความหวังเลยด้วยซ้ำเราไม่เห็นแสงที่ปลายอุโมงค์เลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทางเดินเป็นยังไงจนกระทั่งพอถึง EP 8 อ่ะกลับบอกว่าเฮ้ยความรักในรูปแบบต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จนเกิดการเป็นสมรสเท่าเทียมที่อยู่ในประเทศไทยเอาแค่ประเทศไทยแล้วกัน 2568 มันดำเนินมาถึงจุดนี้แล้วว่าจากวันที่คนไม่ยอมรับจนวันนี้คนยอมรับกันแล้วงั้นแปลว่าเรื่องนี้มันกำลังบอกว่าความหวังมันมีอยู่จริงอะไรที่เป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไม่ได้อะไรที่เป็นไปได้อาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้และเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่คนเข้าใจได้แล้วก็สิ่งที่อยากบอกก็แค่
ดูแล้วก็ส่งต่อพอคิดว่าเรื่องเนี้ยกำลังบอกผู้คนว่าอย่าหมดศรัทธากับสิ่งที่เราเชื่อแล้วก็โลกไม่ได้มีแค่ด้านเดียวพระจันทร์ไม่ได้มีแค่ด้านเดียวโปพี่โปต้องพูดให้พี่มายต้องพูด โปรดทับใจโปรดทับใจ โปรดทับใจเหรอ ทีแรกจะให้อีกอันหนึ่งไปไม่ทับใจไม่ทับใจ โอเค เฮ้ยดูแล้วก็เจ๋งนะเฮ้ยดูโปรเล่นนะคือดูตอนคือไอตอนเพอร์ฟอร์มตอนไอเนี่ยมันเจอบ้างไม่เจอบ้างนึกออกไหมเพราะบางโลเคชั่นไม่เจอแต่ว่าเราดูตอนที่เสร็จแล้วเป็นตัวเรื่องเฮ้ยมันเล่นดีคือเขาเล่นไม่เขาเล่นดีอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องนี้เขาดูแล้วเล่นดี พี่ไมค์ก็เล่นดีเรื่องนี้แบบว่าแบบแต่ว่าแต่จริงๆแล้วคือมันมีอะไรที่มันซ่อนอยู่อย่างนั้นนะโดยกระทั่งแบบโดยเฉพาะ EP 8อะจริงๆแล้วคือก็เหมือนที่พี่ไมค์บอกว่าจริงๆมันมีเหตุผลของการกระทำอยู่แต่เขาแค่ไม่ได้พูดไปมันก็กลายเป็นว่าเขาโดนตัดสินอีกแบบหนึ่งเลยใช่ไหมปัญหาว่าโดนตัดสินเป็นไงก็ต้องไปดูในชายในซีรีส์สิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่เป็นอุ้ยมีบ่อยอยู่แล้วยุโรปเราต้องไปแบบแฟชั่นวีคอยากไปหลายที่ไปจริงๆในเรื่องไปฝรั่งเศสแต่ว่าพี่ว่าตินกับธันวาน่าจะแบบไปฮันนีมูนที่เยอรมันที่เยอรมันแล้วก็ไปกินเบียร์นะกินเบียร์ขาหมูเยอรมันOctober Fest เฮ้ยก็ October เลยนี่หว่าเหรอOctober Fest ไงไปกินเบียร์ไงใช่ไหมใกล้แล้ววันนี้โอ้โหเราถ่ายไปครบปีแล้วเหรอเร็วเหมือนกันนะใกล้ใช่เร็วเหมือนกันนะ October Fest จำได้มันมี October Fest แล้วก็ที่เยอรมันก็ชอบมีงานคอนเสิร์ตดีๆคอนเสิร์ตร็อกอ่ะดีๆอยู่เยอรมันเยอะแล้วเราก็จะไปหาเทคโนโลยีใหม่ให้ธันวาได้เพลิดเพลินช่วงเวลาเขาแต่ธันวา2568หง่อมแล้วนะครับหง่อมแปลด้วยนะหง่อมคืออะไรไม่ดูดแล้วกัญชาเบื้องหลังก็มันคงเป็นความเข้าขากันของไมค์โปแล้วก็ของทีมทั้งหมดอะของนักแสดงคือทุกคนอะมันคือแบบพอทุกคนออนโลปั๊บทุกคนแบบรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรแล้วก็ทำอย่างเต็มที่โดยที่เราไม่ต้องพูดกันเยอะด้วยซ้ำว่าต้องเป็นยังไงแล้วก็ช่วยกันเซฟมันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะถ่ายทำซีนไหนก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะซีนคือสำหรับโปคือซีนทะเลเป็นซีนที่แบบแมจิกโคตรอะเพราะว่าเราถ่ายกันตรงที่เปิดอ่ะ งั้นลมฟ้าอากาศแสงแดดเราควบคุมไม่ได้เราควบคุมไม่ได้เลยถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นสมมติแบบฝนตกสมมติแบบมีสปีดโบ๊ทขับมาสมมติเข้าใจใช่ปะคือเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยหรือถ้าตอนนั้นน้ำมันขึ้นพอดีมันยากที่จะควบคุมอ่ะแต่ทุกอย่างมันบังเอิญแล้วพอทีมงานแบบจัดการได้อ่ะมันก็ถ่ายทอดมาแล้วเพราะว่าแบบมันงดงามอ่ะโดยเฉพาะเพลงด้วยแบบมันเป็นอะไรที่มันลงตัวมากเลยเหมือนเซอร์ไพรส์เพราะว่าแฟนคลับเข้าใจว่าซีนทะเลถ่ายทั้งวันเพื่อได้ซีนเดียวจริงๆแล้วถ่ายเทคเดียวมันได้แสงมันได้เทคเดียวแสงมันแสงพรบอ่ะพรบจะค่ำแล้วที่บอกว่าถ่าย2เทคคือถ่ายซีนพูดคุยอ่ะได้แค่2เทคเพราะว่าถ่ายฝั่งพี่ไม้แล้วถ่ายฝั่งโปมันแปลว่าแค่2เทคอีกเทคนึงอ่ะคือวิ่งลงทะเลก็ลงเสร็จปุ๊บก็มืดเลยอ่ะใช่มืดจริงมืดเลยก็อีกอย่างนึงที่คนไม่รู้ก็คือจริงมันจะมีแดงต้อยจริงเขาพยายามหามาจริงนะทีแรกแดงต้อยคือตุ๊กแกนะตุ๊กแกแต่ว่าวาราคีเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายไม่มีเพราะว่าไม่แน่ใจต้องถามโปรเหตุผลสุดท้ายไม่มีเพราะอะไรวะเขากลัวมังงับของพี่ไม้ไม่ใช่กลัวตุ๊กแกฟันหักเขาบอกว่ามันไม่ต้องมีก็ได้ไงเขาบอกว่าแค่การเล่นของพี่ไม้คือเป็นเพียงพอแล้วไงอยู่ไหนแต่ทีแรกเขาจะพยายามหากันจริงนะเว้ยใช่พี่ก็แบบมีเพราะว่ามีพี่ไม่กลัวพี่อยากเล่นพี่ก็มีเพราะว่าแต่ว่ากลัวเดี๋ยวแบบบางคนในกองจะทำงานลำบากอะไรเงี้ยเขาจะก็เลยเราไม่ได้อินเสิร์ตหน้าน้องแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าจริง
แต่ว่ามาราคีอาจจะถือกล้องอยู่ก็ได้ เฮ้ย นี่ไงดูลายมาราคีสิ โอเคครบแล้วอ่ะบ๊ายบายกัน บ๊ายบายกันหน่อย โอเคให้บาย บายครับ